คือฉันเคยได้ยินมาว่าพอคนที่เขาทำศัลยกรรมเต้านมแล้วเนี่ยเขารู้สึกแบบไม่รู้สึกถึงหัวนมอ่ะไม่ชารู้สึกมากกว่าเดิมจริงผู้ชายจริงไหมชอบมองผู้หญิงนมใหญ่ผมชอบผู้หญิงที่สวยคนที่ได้ลองใช้งานล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะดูดนมคอแห้งเลยดูดนมคอแห้งเลยการทำศัลยกรรมเต้านมบางทีมันก็อันตรายถึงขั้นชีวิตได้มีกรณีที่เกิดขึ้นจริงๆHello and welcome to I Can Teach วันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องการศัลยกรรมเต้านมกันนะคะว่ามัน relate กับเซ็กส์แล้วก็ความปลอดภัยยังไงวันนี้นะคะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญผู้ทำและก็ผู้ใช้งานอยู่ที่นี่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะก็ผมนายแพทย์วิษณุโรจน์ศิริวัฒน์นะครับก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งและเสริมสร้างนะครับผมสวัสดีค่ะครูตีค่ะสวัสดีครับผมเจฟล็อกครับผมเป็นผู้ใช้งานYeah what's up นี่นะคะคือ disclaimer ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะคะต้องไปทำนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันนิยมขึ้นเรื่อยๆนะคะเราก็อยากจะมาพูดเรื่องความปลอดภัยของการทำศัลยกรรมเต้านมและทุกอย่างที่ relate กับเซ็กส์ด้วยนะคะวันนี้ก็เลยจะมีคำถามเยอะแยะมากมายเลยโอเคค่ะคำถามแรกนะคะที่อยากจะถามเรื่องความปลอดภัยมันมาเกี่ยวกับเต้านมยังไงอะคะเหมือนกับว่าศัลยกรรมเต้านมอะคะทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องนี้ทำไมเราต้องตอกย้ำความปลอดภัยคือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามกับร่างกายเนี่ยนะครับการผ่าตัดหรือหัตถการใดๆเนี่ยมันจะรีเลทกับความปลอดภัยอยู่แล้วเช่นการจะใส่ซิลิโคนเข้าไปเนี่ยไม่ใช่แบบปึ๊บเข้าไปได้เลยไม่ใช่เรื่องการดมยาสลบการที่เราต้องเตรียมความพร้อมของตัวเราก่อนเรามียาอะไรที่เราทานเป็นประจำหรือเปล่าที่จะมีผลต่อความปลอดภัยเราระหว่างที่ดมยาสลบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีมาตรฐานสูงแล้วก็ปลอดภัยด้วยและที่สำคัญที่สุดคือเหมาะสมกับตัวของคนไข้เองด้วย Fun Fact การทำศัลยกรรมเริ่มขึ้นเมื่อ 4,000 ปีก่อนเพื่อรักษาความผิดปกติของร่างกายเช่นการปลูกถ่ายผิวหนังการรักษาอาการปากแหว่งเพดานโหว่การผ่าตัดขากรรไกรรวมถึงการทำศัลยกรรมเต้านมจากภาวะนมโตในผู้ชาย gynecomastia ในยุคกลางและยุคเรเนซองส์การทำศัลยกรรมตกแต่งก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกระทั่งสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1ศัลยกรรมเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยปรับรูปลักษณ์ของทหารที่บาดเจ็บจากสงครามก่อนที่ประยุกต์เทคนิคศัลยกรรมผ่าตัดเพื่อนำมาใช้กับประชาชนคนทั่วไปจนถึงปัจจุบันค่ะงั้นถามพี่ซีเลยดีกว่าค่ะหน้าอกของเราเนี่ยมันมีความแบบสัมพันธ์ต่อความสัมพันธ์ไหมมันรีเลทกับความสัมพันธ์ของเราไหมหรือว่าความมั่นใจของเรายังไงบ้างคะเวลาแต่งตัวก็ใส่สปอร์ตบาร์แล้วดูไม่สวยเพราะว่าทุกวันต้องใส่สปอร์ตบาร์เวลาสอนดูเป็นข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่เราสอนปั้นก้นให้ใหญ่แต่ข้างบนมันดูแตกต่างกันมากอะค่ะแล้วก็ใส่ยากหลุดเกาะอกหลุดอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาใส่ฟองน้ำเยอะๆร้อนพอทำแล้วสะดวกผู้ชายจริงไหมชอบมองผู้หญิงนมใหญ่แต่ถ้าส่วนตัวถ้าถามผมชอบนมเล็กหรือนมใหญ่ผมชอบผู้หญิงที่สวยถ้าผู้หญิงที่สวยเดินมานมเล็กผมก็มองคนสวยไม่ได้เกี่ยวกับนมไม่ได้พุ่งเข้าไปหานมเฮ้ยนมไม่จะเป็นแบบอยากให้ผู้ชายที่มาดู EP นี้อยากรู้ว่าถ้าเกิดมีผู้หญิงนมเล็กหรือนมใหญ่เดินมาเนี่ยคุณมองอะไรก่อนอันนี้ลองคอมเมนต์นะแล้วในฐานะคนที่ได้ลองใช้งานล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะมันก็ต้องต่างอยู่แล้วเพราะว่ามันเหมือนของใหม่ที่มีเข้ามาโอ้โหก็นี่ก็แบบดูดนมคอแห้งเลยดูดนมคอแห้งเลยแต่ก็เฮ้ยของใหม่ไงเฮ้ย it's new shit คอแห้งตื่นเช้ามากินน้ำเป็นลิตรจะบอกจะมาบอกว่าอุ้ยมันไม่ต่างกันเลยครับผมมันอยู่ที่หัวใจเมียมทำมามึงดูดจนคอแห้งรับประกันเลยมันจะพูดไม่พูดแค่นั้นแต่ผมพูดตอนที่เขาทำมามันมีความแบบอยากให้เราไปมีเพศสัมพันธ์มากกว่าเดิมไหมด้วยความที่เราแบบเห็นนมเดินมาอันเนี้ยผมว่ามันเป็นที่ตัวเขาเพราะว่าพอเขาทำเสร็จปุ๊บเขาจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะผู้หญิงที่เขามีความมั่นใจในตัวเองอ่ะว่าเขาสวยมันจะมีเสน่ห์มันจะดึงดูดเราไม่ใช่จากรูปร่างเขานะมันจากความมั่นใจของเขามีความสุขพอเขารู้สึกมีความสุขเราอยากเข้าใกล้มากขึ้นเป็นไงคุณหมอคะการทำหน้าอกให้มันนิ่มเป็นธรรมชาติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับซิลิโคนไหมคะถามว่าซิลิโคนมีส่วนไหมมีส่วนแน่นอนครับผมแต่ว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอไม่ใช่ว่าเราเลือกรุ่นนี้นิ่มใส่เข้าไปเราจะนิ่มไม่ใช่รุ่นนี้เป็นหยดน้ำใส่ไปเราจะเป็นหยดน้ำไม่ใช่เอาหรอเพราะว่า
เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้ผลลัพธ์ของแต่ละบุคคลเนี่ยได้ดีเนี่ยเป็นเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยผมว่าเป็นส่วนใหญ่เลยเรียกว่าเป็นความเชี่ยวชาญของแพทย์แต่ละท่านไม่ได้หมายถึงว่าต้องแบบโอ้โหหมอคนนี้เท่านั้นไม่ใช่นะครับต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยซึ่งเทรนแพทย์ที่จบแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ยให้เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งแล้วศัลยแพทย์กลุ่มนี้จะเป็นศัลยแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญในการผ่าตัดได้ดีอยู่แล้วเหมือนสมมุติว่าเราจะขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยครับเราก็อยากให้คนขับเครื่องบินมีไลเซนส์เป็นกัปตันเราคล้ายๆกันอยากรู้เรื่องซิลิโคนนะคะด้วยความที่คุณหมอบอกว่ามีส่วนเนี่ยอยากจะมาดูเลยได้ไหมว่ามันมีแบบไหนบ้างได้เลยครับผมมาดูกันอันนี้คือซิลิโคนจริงๆเลยนะครับที่ใส่เข้าไปในตัวคนไข้ที่จริงซิลิโคนเนี่ยคิดง่ายๆเลยมีแค่เปลือกก็คือเชลเป็นเปลือกข้างนอกกับเจลคือสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือซิลิโคนเองก็คือตัวซิลิโคนข้างในแค่นี้เองครับผมแล้วเราก็มาดูว่าเปลือกเนี่ยจะเป็นเปลือกแบบไหนเช่นเปลือกแบบ texture หรือเปลือกแบบผิวทรายหรือเปลือกแบบผิวเรียบอย่างนี้อันนี้ผิวเรียบอันนี้ผิวทรายใช่แล้วเจลเนี่ยก็จะเป็นเจลแบบนุ่มมากหรือเจลแบบคงรูปหรือว่ามี stable form มากหน่อยอย่างนี้เป็นต้นมันมีเจลแบบความนุ่มไม่เหมือนกันด้วยไม่เหมือนกันใช่เหมือนเราแบบกินแบบเยลลี่แบบนุ่มๆกับเยลลี่แบบเป็นกัมมี่แบร์อย่างเงี้ยครับมันก็แตกต่างกันแต่ละรุ่นหนูไม่รู้จะเริ่มกับคำถามไหนดีแต่ว่าทำไมมันต้องมีแบบเรียบกับแบบไม่เรียบอะจ๊ะคุณหมอการที่มีผิวเรียบไม่เรียบเนี่ยนะครับมันมีผลต่อความ stable ของรูปร่างรูปทรงมีผลต่อเขาเรียกว่าเป็นการตอบสนองของเนื้อเยื่อเรากับตัวซิลิโคนด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะอ้างอิงตามงานวิจัยที่ติดตามคนไข้มาเป็น10 ปีว่าแบบไหนเนี่ยมีความปลอดภัยดีแบบไหนได้ผลดีถ้าย้อนกลับไป30 ปีก่อนเนี่ยเราก็จะเริ่มจากผิวเรียบก่อนต่อมาเราก็รู้สึกว่าผิวเรียบเริ่มมีปัญหาบางอย่างเราก็ลองมาทำเป็นผิวทรายในยุคนี้ตอนนี้เรานิยมเป็นผิวเรียบมากกว่าพบว่าผิวเรียบเนี่ยปัญหาน้อยกว่าเขาถามได้ไหมคะคือฉันเคยได้ยินมาว่าพอคนที่เขาทำศัลยกรรมเต้านมแล้วเนี่ยเขารู้สึกแบบไม่รู้สึกถึงหัวนมอ่ะถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคการผ่าตัดด้วยเช่นสมมุติว่าเราผ่าตัดทางรอบลานหัวนมเนี่ยก็มีโอกาสตัดเส้นประสาทเยอะหลายๆเคสเนี่ยต้องเรียกว่าโอกาสเกิดความเปลี่ยนแปลงบริเวณหัวนมหลังการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยพบได้ประมาณไม่ถึง 5% โอเคก็คือมีสิทธิ์แต่ไม่ถึง 5% แปลว่าที่เหลือเหมือนกับ 95% ก็คือรู้สึกเหมือนเดิมใช่ไหมคะบางคนรู้สึกมากขึ้นกว่าเดิมก็มีนะครับโอ้โหฟินตายแล้วงั้นอ่ะพี่ซีคะไปทำศัลยกรรมหน้าอกมาแล้วเนี่ยหัวนมรู้สึกยังไงคะมันมีแบบชาไหมมีแบบรู้สึกยังมี feeling ตรงนั้นไหมคะไม่ชารู้สึกมากกว่าเดิมจริงโอ้โหนี่คือแบบโคตรโชคดีเลยเนี่ยใช่ปกติก็รู้สึกอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้รู้สึกมากกว่า Fun fact หัวนมของผู้หญิงไวต่อการกระตุ้นเมื่อถูกสัมผัสเส้นประสาทที่ถูกกระตุ้นจะส่งสัญญาณไปยังสมองทำให้ต่อมใต้สมองหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินหรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าฮอร์โมนความรักและจากงานวิจัยพบว่าผู้หญิงถ้าถูกกระตุ้นที่หัวนมเพียงอย่างเดียวเป็นเวลานานระหว่างมีเซ็กส์ก็จะสามารถทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้โดยเฉพาะการถูกสัมผัสในช่วงของการมีรอบเดือนค่ะห้ามมีเซ็กส์ไหมคะหลังจากทำนมเสร็จบอกว่าห้ามจับห้ามอะไรอย่างนี้แบบแรงๆมีกฎอะไรบ้างคะหลังจากทำช่วง 2-3 สัปดาห์แรกเนี่ยงดการใช้งานหนักใดๆเลยก็ตามใช้งานหนักเช่นยกของหนักขับรถเปิดประตูยกของเอื้อมแขนสูงอันนี้เราจะห้ามผมก็จะแนะนำว่าเสร็จแล้วใส่ตัวซัพพอร์ตบราไว้นะแล้วก็จะมีแบบเสื้อในแล้วเราก็จะมีคำแนะนำการปฏิบัติตัวไว้เป็นต้นพี่มีเซ็กยังไงอะทั้งนั้นนะห้ามจับนมใช่ไหมช่วงมันก็ต้องใช่ครับอันนี้ก็ต้องไม่ใช่ไม่จับเลยไม่จับเลยแล้วก็แบบเดี๋ยวเจอกันนะเจอกันนะก็จับนิดเดียวทักทายเฉยเฮ้ยไม่ได้ลืมนะแต่เดี๋ยวเจอกันนานแค่ไหนกว่าจะได้จับแบบเต็มไม้เต็มมือพี่ก็เขาจนเขาหายจนเขาบอกว่าโอเคได้แล้วใช่ผมก็กลัวเขาจะเจ็บไงเขาจะถามตลอดเจ็บไหมได้ไหมแค่นี้ได้ไหมแค่นี้แหละยิ่งซิลิโคนที่แพงมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดอยากจะรู้ว่ามันจำเป็นอย่างนี้เสมอไปไหมว่ายี่ห้อเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอะคะไม่ใช่เลยครับผมต้องบอกว่าราคาไม่ใช่สิ่งที่ศัลยแพทย์พิจารณา
ศัลยแพทย์เนี่ยจะพิจารณาว่าขนาดแค่ไหนฐานกว้างแค่ไหนความพุ่งแค่ไหนใช้เทคนิคไหนที่จะเหมาะกับคนไข้มากที่สุดนะครับ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าซิลิโคนที่เราใช้ได้เนี่ยมีกี่รุ่นบ้างกี่โมเดลบ้าง ค่ะ แล้วค่อยมาคุยกับคนไข้ว่าของคุณนะใช้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้นะ ค่ะ ชอบแบบไหนก็ค่อยมาเลือกกัน การทำศัลยกรรมเต้านมบางทีมันก็อันตรายถึงขั้นชีวิตได้ คือบางคนเสียชีวิต เพราะว่าทำศัลยกรรมนมมันเป็นเคส จริงนะครับจริงๆมีกรณีที่เกิดขึ้นจริง ๆ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยจะดูดไขมันจะดึงหน้าจะเสริมสะโพกจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ค่ะ มีโอกาสเสียชีวิตทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าอัตราการเกิดเนี่ยน้อยมากๆนะครับถามว่าอ้าวแล้วถ้ากลัวจะทำยังไง มีอยู่ 4 อย่างที่ต้องฝากไว้นะครับ ค่ะ 1. เลือกศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครั ค่ะ บ 2. เลือกสถานพยาบาลที่ปลอดภัยสถานพยาบาลก็มีตั้งแต่ระดับที่เป็นคลินิกสถานพยาบาลที่ไม่ค้างคืน จนถึงสถานพยาบาลที่เป็นพยาบาลโรงพยาบาลขนาดใหญ่ อันนี้เราก็เลือกได้นะครับต่อมาก็เตรียมตัวเองละเรามีโรคเลือดหรือเปล่าโรคหัวใจหรือเปล่าต่างๆ นี้ก็สำคัญนะครับอันสุดท้ายก็คือว่าเทคนิคเนี่ยมันเหมาะกับเราไหมบางคนอย่าไปฟิกซ์ไอเดียว่าฉันต้องแบบนี้เท่านั้น อันเนี้ยเรียกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการเสียชีวิตอะไรเลย เพราะว่าทุกอย่างมันแทบไม่มีความเสี่ยงละ คุณหมอนะคะช่วย wrap up อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าสำหรับคนที่สนใจมาทำเนี่ยควรต้องมีคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับว่าต้องตัดสินใจว่าตัวเองต้องการอะไรก่อน คือถ้าเรามีโจทย์เนี่ยเราจะคุยกับศัลยแพทย์ง่ายแล้วว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมครับแล้วถ้าเราตัดสินใจแล้วเราต้องการแบบนี้จะทำแล้วก็อย่าลืมนะครับ4ข้อที่บอกไป เลือกแพทย์ ค่ะ เลือกสถานพยาบาล ดูแลตัวเอง เราเลือกหัตถการที่เหมาะสมที่สุดของเราจบ โอ้ว้าวนี่นะคะก็เป็นเมสเซจค่ะแล้วพี่ซีอะคะถ้าเกิดมีสาวๆคนไหนสนใจอยากทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยพี่มีความแนะนำหรือมีเมสเซจอะไรบ้างไหมคะ ถ้ารู้สึกไม่มั่นใจก็ทำเลยค่ะ จะได้มีความสุข เพราะว่าทำแล้วมีความสุขมากใช้ชีวิตง่าย แล้วก็เซ็กก็ดีขึ้นจริงๆค่ะ เนาะคือความมั่นใจของเรานี่แหละ แล้วส่วนผู้ใช้งานล่ะคะผู้ใช้งานมีความแนะนำยังไงบ้างคะ ของเขาดีจริงๆครับ ของเขาดีจริงๆครับ ของนุ่นครับคุณเวลาที่จะทำสมมุติว่าคุณไม่มีความสุขกับตัวเองอ่ะคุณก็ถ้ามันอะไรที่มันแก้ไขได้อ่ะคุณก็ทำไปเถอะทำไปเถอะไม่ต้องคิดเยอะ แต่ว่าหาข้อมูลเยอะๆแบบคุณหมอบอกไม่ต้องไปคิดมากเปลืองเวลาไปคิดเกี่ยวกับมันทำไม่ทำถ้ามันไม่มีความสุขทำให้คุณคอนเซิร์นแล้วไปทำแต่ว่าหาข้อมูลเยอะๆทำแล้วให้มันปลอดภัยให้มันออกมาดี ถ้าให้ผมแนะนำหมอผมก็ต้องแนะนำหมอบัวอยู่แล้วนะเพราะของเขาดีจริงของเขาดีจริงที่ใช้มาก็คือว่าลูกศิษย์ผมเยอะมากที่เป็นเคสทำออกมาแล้วเป็นชานมเนี่ย ใช่ ชา ค่ะ นมคืออะไร ชานมหัวนมชา แล้วเราก็แบบกังวลอันนี้มากปรากฏว่าไม่ค่ะ มันมากกว่าเดิม โอ้โห ของก็ดีจริง สำหรับใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะเพราะวันนี้เรามาให้ข้อมูลนะคะและประสบการณ์นะคะมากมายเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวติช่าเนี่ยจะไปงานนะคะเป็นอีเวนต์ Make Beauty Safe นะคะศัลยกรรมปลอดภัยไปดูกันว่าในงานนี้เขามีอะไรกันบ้าง Let's go และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Make Beauty Safeศัลยกรรมปลอดภัยนะคะที่จัดโดยสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยค่ะและก็สมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะคะ สนับสนุนโดยเมนเตอร์ โดยบริษัท Johnson & Johnson ประเทศไทยค่ะเพื่อมาให้ข้อมูลนะคะที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะการทำศัลยกรรมเพราะทุกวันนี้เนี่ยคนนิยมทำศัลยกรรมกันมากขึ้นแล้วเราเนี่ยก็เลยจำเป็นที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยควบคู่ไปกับความสวยด้วยค่ะซึ่งทางสมาคมนะคะเขาก็มีเช็คลิสต์ศัลยกรรมปลอดภัยค่ะออกมาทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกแล้วก็เช็คสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพร้อมกับถามคำถามที่สำคัญกับคุณหมอนะคะแล้วก็สถานบริการด้วยค่ะก่อนที่เราจะตัดสินใจนะคะและใครที่อยากไปดูเช็คลิสต์นะคะเดี๋ยวติช่าเนี่ยแปะรายละเอียดไว้ใน description ได้เลยค่ะพี่มีเต้า favorite ไหมเต้าที่ชอบมากกว่าชอบซ้ายหรือชอบเต้าซ้ายหรือเต้าขวา ผมพยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้เพราะผมจะใช้ให้เฉลี่ยเท่ากัน อ๋อนี่ good เลยนะ good answer ทุก เพ ค ราะ น ไม่งั้นอีกข้างหนึ่งนมข้างอาจจะน้อยใจแบบเฮ้ยทำไมยูไม่แวะบ้างเลยวะอะไรนี้แล้วแบบยอ โอเค